ใบสะระแหน่ครับผมมันอุ้ยบอกได้เลยว่าถือใบสะระแหน่ลงไปนี่โอ้ยลิ้นพันกันล่ะถือใบสะระแหน่ลงไปนี่อุ้ยลาบปลาดุกเข้านี่คักขนาดนะพี่น้องนะคุณนะอุ้ยลามเหนียวๆนะจังหวะนี้นี่คิดหอดข้าวเหนียวหอดเลยครับผมข้าวเหนียวหอดนี่มันคุยเอาคำยังไงนะอุ้ยบอกได้เลยว่าเมนูนี้นะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เชฟออฟมักกินครับผมเอาพอลาบได้ทีแล้วเขาก็จะทำการตักเสิร์ฟลงจานเลยนะพี่น้องนะพักข้างเคียงมื้อนี้ก็จะมีบักแข้งแหน่แล้วก็สะระแหน่ที่เขาใส่บ่เบิดนะแล้วก็จะมีทั่วพูครับผมบอกได้เลยว่าเมนูนี้เนี่ยสุดจัดคือเก่านะพี่น้องนะคุณนะหน้าตาของลาบปลาดุกของเชฟออฟนะเป็นตาเสียบขนาดครับผมคุณนะใส่ข้าวเหนียวห้อนข้ามเงยนะจำตุยลงไปนะคุณนะเอาหลังจากนั้นเชฟบอกก็ทำการซีมนะครับผมคุณนะใส่ส่วนสดเลยนะพี่น้องนะเป็นตาเสียบนะครับผมพากไปกับน้ำลายแตกไปนะส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของต้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวปลาดุกนะครับกับพวกซี่โครงปลานั่นแหละครับผมมื้อนี้โชคดีจังน้อยนะเชฟบอบได้ปลาดุกไข่นะพี่น้องนะอันนี้เชฟบอบเผ็ดเป็นสูตรต้มน้ำปลานะบอกได้เลยว่าเมนูนี้ก็เด็ดคือกันครับผมเอาไปเสียบกับเชฟบอบครับ